สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวทาดานเป็นวัสดุจาก FC นะคะ FC แบบเพื่อนเอามาให้เนี่ยมาเก็บดูอันเป็นไรสกุลที่เซลอุ้ยสกุลที่เซลแท็กนะดูเต็มชัดๆอิชมมากกลิ่นเหม็นแล้วก็เป็นสกุชชี่ตูดนี่ตูดวัดขาดดูดิอันนี้แท็กใช่ไหมเอ่ยแท็กใช่ไหมแท็กละตูดมันขาดดูสิให้ดูกันชัดเจนแม่ตูดหมีมันขาดไม่เชื่อกันใช่ไหมไปเดิมไม่มีอะไรมากเป็นคาบินาซาสกุชิเซเลโอ้โหต้องรีบอะมันเต็มคาบิเหมือนกันนี่แท็กอะแท็กก็แท็กกันก็อย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเราทุกคลิปด้วยนะบ๊ายบายไม่ได้ถ่ายคลิปตั้งนานแล้วไงไม่มีอะไรทำก็เลยมาถ่ายคลิปดูนะโอเคบ๊ายบายก็ขึ้นเดือนใหม่แล้วสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะแฮปปี้วาเลนไทน์เดย์บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเราทุกคลิปด้วยนะบ๊ายบาย